ได้สิค่ะอันนี้ได้มาฟรีเด้อจ้ะตอนแรกคิดว่าสามีซื้อมาอันละ120เหรียญประมาณ 4,000 บาทแน่แต่ความจริงแล้วมันมีเรื่องที่ตลกแฮงค่ะเพราะว่าได้มาฟรีค่ะจริงๆก็ตั้งใจซื้อนั่นแหละค่ะแต่ว่าเขาส่งมาให้ผิดค่ะก่อนที่จะไปเยลโลสโตนสั่งมาจากเว็บไซต์ Amazon ค่ะเขาส่งมาทันพอดีแต่ว่าส่งมาผิดค่ะก็เลยขอแจ้งเปลี่ยนสินค้าค่ะ Amazon เลยคืนเงินมาเป็นเครดิตในแอปพลิเคชัน Amazon ค่ะแล้วเขาก็ส่งบันไดอันที่ถูกต้องมาให้ค่ะสรุปก็คือได้บันไดฟรีไปเลยจ้าฟรีจังใดก็คือว่าเงินในแอปพลิเคชันที่เขาคืนมาให้ค่ะก็ยังอยู่ในนั้นก็สามารถเอาเงินไปซื้อสินค้าอย่างอื่นได้ส่วนบันไดนี้ก็ได้มาฟรีค่ะนี่แหละค่ะเลี้ยงม้าใหญ่3 โตวค่ะจะให้อุ้มขึ้นรถทุกโตทุกครั้งก็บ่ไหวค่ะก็เริ่มปวดหลังแล้วนะคะอายุก็เริ่มมากแล้วแต่หลังจากได้บันไดอันนี้ซอยชีวิตเลยค่ะบอกเลยแรกเด็กๆก็จะใส่บ่เป็นค่ะตะคุกตะคักแน่ค่ะแต่ว่าฝึกไปเรื่อยๆค่ะน้องเขาก็เริ่มใส่ได้ละค่ะทีเด็กๆค่ะงงว่าบันไดอันนี้มันคืออย่างค่ะตอนนี้น้องนี่ใส่เป็นสำหรับคนที่มีน้องม้าใหญ่ค่ะ แนะนำเลยค่ะบันไดอันนี้พับง่ายเก็บง่ายแล้วก็บ่หนักนำค่ะเป็นแร่ไอเทมที่ต้องมีนะคะสำหรับคนเลี้ยงน้องหมาเนี่ยราคากะจับต้องได้ค่ะสภาพกะเบิงเป็นตะคงทนแข็งแรงอยู่ค่ะขนาดวุ้นเส้นตัวใหญ่ๆก็ยิ่งทันได้หักอยู่ค่ะเมเบิลก็ใช้บันไดครั้งแรกนะคะก็ผ่านไปด้วยดีเก่งมากเลยมาค่ะสีผ้ามาสาธิตวิธีการใส่บันไดของน้องหมาค่ะนี่ค่ะง่ายๆพับเขาพับออกเลิศแห้งของฟรีที่ได้มาโดยความเต็มใจนะคะเลิศแห้งบอกเลยมากหลายสวัสดี